ดีครับผมก็คนเราเกิดมาก็เจ็บป่วยพิการทุกคนว่าคนชราและผู้ที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีได้ต่อพวกเราที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมการ7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ในวันนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ว่าขอพยานว่าข้อหนึ่งข้าพเจ้าจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดีผู้บุญบารมีจากนี้มาบุญมาสิลมโลราสันขวัญนาในโอกาสนี้นำมาฝากคนให้กับพวกเราการปลุกเสกไว้ครับหมายก็เยอะนะหมายก็เยอะแต่น้อยมันออกคนรังกันไม่ได้เราก็จัดการชื่ออะไรตังเท่าไหร่เช็คดูครบ